สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับช่อง Say to Myself วันนี้พวกเราอยู่ที่ guest room นะครับหรือว่าห้องแขกหลังจากโปรเจกต์ที่แล้วที่ทำที่ master bedroom หรือว่าห้องนอนหลับนะครับวันนี้เราจะทำโปรเจกต์ที่เรียกว่า ombre wall นะครับอยู่ตรงผนังนี้ ombre wall เนี่ยคือการไล่สีจากเข้มไปอ่อนหรือว่าจากอ่อนมาเข้มนะครับเป็นลายๆสีอยู่ในวอลเดียวจริงๆแล้วตัว ombre wall นะคะทุกคนจะทำเป็นสีอะไรก็ได้ขอให้แค่ไล่มันจากอ่อนไปเข้มเข้มไปอ่อนแต่ว่าเนื่องจากว่าเราสองคนเนี่ยเป็น blue lover เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไล่สีน้ำเงินค่ะเราเปรียบสีพวกนี้เป็นเหมือน different shade of cloud นะครับเป็นสีต่างๆของเมฆเราสองคนนะคะคิดกันไว้ว่าโปรเจกต์นี้น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเบสิกที่สุดเท่าที่เราเคยทำมาเพราะว่า1เราไม่ต้องใช้เลื่อยไฟฟ้าแล้วก็ไม่ต้องใช้ตัวเนลกันโปรเจกต์นี้ใช้แค่สีกับแปรงแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนสามารถทำตามได้อย่างแน่นอนโอเคครับไปดูกันเลยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะคะแต่ก่อนห้องนี้มันเป็นสีน้ำตาลเข้มทั้งหมดเลยเราก็เลยได้ทาสีขาวทับทั้งหมดเพื่อเตรียมพร้อมที่จะทำ ombre wall ส่วนผนังที่เราจะทำ ombre เนี่ยเราก็ทารองพื้นขาวทับไว้แล้วอันนี้นะคะก็คือสีทั้งหมดของเราที่เราจะทาวันนี้มีสีน้ำเงิน3ตัวแล้วก็มีสีขาว1อันแบบนี้เลยค่ะเราจะเริ่มกันแล้วนะคะวิธีการทาก็ใช้แปรงนี่แหละทาไปเลยคืออันนี้จะง่ายมากๆสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองทาสีไม่เรียบก็คืออันเนี้ยเราจะเน้นให้มันแบบเหมือนฟุ้งๆกระจายอะค่ะไม่จำเป็นต้องทาสีเรียบก็ทาให้มันเป็นเหมือนตัว V ขึ้นลงเนี่ยไปเรื่อยๆหลายคนอาจจะมีคำถามนะคะว่าแต่ละสีที่เราจะทาแบบสูงแค่ไหนแต่ละสีเนี่ยจำเป็นต้องทาในพอร์ชั่นที่เท่ากันหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่จำเป็นนะคะก็คือแล้วแต่เลยแต่ก็กะดูเอาแต่แพลนที่วางไว้ก็คือสีเข้มเนี่ยจะอยู่ด้านล่างก็อาจจะทาในพอร์ชั่นที่ไม่ได้เยอะเท่ากับสีอ่อนที่เราจะทาในด้านบนตอนนี้เราก็ทาสีน้ำเงินเข้มแล้วก็สีที่อ่อนกว่าอีก1เฉดสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าจะเห็นได้ว่าเราเว้นช่องว่างไว้ระหว่าง2สีนี้เพราะว่าตรงช่องนี้เราจะทำการเบลนด์2สีเนี่ยเข้าด้วยกันเทคนิคการเบลนด์2สีเข้าด้วยกันนะคะเราก็จะใช้แปรงสีเข้มนะคะสะบัดไปอย่างเงี้ยค่ะทาขึ้นลงไปอย่างนี้ค่ะให้มันไปบรรจบกับสีอ่อนกว่าด้านบนแล้วส่วนตัวด้านบนเราก็ใช้แปรงที่เราทาสีอ่อนกว่าเนี่ยค่ะสะบัดลงมาให้มันมาเจอกันนี่ดูสภาพคนทาสีไม่เรียบเขายังเอนจอยได้เลยค่ะได้อยู่ได้เลยแหละขั้นตอนที่เราผสม2สีเข้าด้วยกันนะคะแนะนำว่าให้ถอยออกมาดูจากระยะไกลบ่อยๆค่ะแล้วเราก็จะเห็นว่าตรงไหนเนี่ยที่เรายังเบลนด์ไม่เข้ากันหรือว่ายังทำได้ไม่ถูกใจว้าวทุกคนอาจจะสังเกตนะคะว่าตรงที่เราผสม2สีเข้าด้วยกันเนี่ยทำไมมันดูแยกชั้นจังมันดูไม่เข้ากันเลยไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวเวลาสีแห้งแล้วค่ะมันก็จะเบลนด์แล้วก็กลืนกันไปเองค่ะตอนนี้นะคะเราก็ทำกันไปประมาณ3สีแล้วทีนี้เราก็คิดว่าจากสีฟ้าด้านบนนี้ก่อนที่จะเป็นสีขาวมันดูเฉดสีค่อนข้างห่างกันเกินไปเดี๋ยวเราจะผสมสีนี้กับสีขาวแล้วก็ทาอยู่ประมาณช่องนี้แล้วกัน เ
ที่เราจะเบลนด์สีฟ้าอ่อนกับสีขาวเข้าด้วยกันนะคะ เนื่องจากตรงนี้เราทาสีขาวไปแล้วนะคะ ตอนที่เราเตรียมผนังวิธีการเบลนด์ก็ง่ายๆค่ะแค่เราใช้แปรงนะคะ จิ้มสีขาวนิดเดียวค่ะแล้วก็แตะไปแล้วเราก็ฉีดน้ำเปล่าค่ะเหมือนให้ตัวสีอะค่ะมันเข้ากัน หลังจากที่เราทาทุกสีทำทุกขั้นตอนแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บงานซ้ำไอ้ตรงรอยต่อระหว่างสี2สีอีกนะคะ เพื่อให้ได้งานที่สมูทแล้วก็กลมกลืนกันค่ะว้าวค่ะและนี่ก็คือผนังออมเบรวอลของเรานะคะ หวังว่าจะสปาร์กไอเดียใครหลายๆคนได้สำหรับตอนนี้นะคะเรายังไม่มีเฟอร์นิเจอร์แบบ full option สำหรับห้องนี้ แต่ถ้ายังไงเดี๋ยวเราตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะโพสต์ภาพไปที่ IG แล้วก็ Facebook Fanpage ของเราตามที่ขึ้นไว้เลยนะคะ